สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านเก่าสักนิดหนึ่งผมมักจะเจอแบบนี้ครับปลั๊กไฟผนังที่ผุไปเงี้ยแล้วมันก็ต้องใช้นะมักจะเป็นปลั๊กที่ถูกใช้บ่อยๆด้วยมันถึงได้ผุลงไปเวลาเสียบทีก็เสียวทีหนึ่งเวลาถอดทีก็เสียวอีกทีหนึ่งนะฮะโดยปกติแล้วนะครับพอเวลาเราเกิดปลั๊กอะไรอย่างเงี้ยเสียหายขึ้นมาก็จ้างช่างไฟเนาะมาแล้วเขาก็จะเปลี่ยนทั้งชุดนี้ให้ก็เสียตังค์ซึ่งมันก็เป็นวิธีการที่ปลอดภัยที่สุดนะความจริงแต่ว่าบางทีเนี่ยมันมีข้อจำกัดหลายๆอย่างครับสวิตช์แบบนี้ปลั๊กแบบนี้เนี่ยมันเป็นปลั๊กรุ่นเก่าสมัยนี้เขาไม่มีขายแล้วถ้าเกิดเปลี่ยนเนี่ยต้องเปลี่ยนทั้งชุดเพราะว่ามันเปลี่ยนเฉพาะหน้ากากอย่างนี้มันใส่กันไม่ได้เอาสิพอเปลี่ยนทั้งชุดนอกจากเรื่องแพงแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้3 อันอย่างนี้แล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นปลั๊กรุ่นใหม่มันจะใส่ได้แค่2ครับงั้นเรามาหาวิธีการซ่อมแซมมันอย่างปลอดภัยกันดีกว่าครับก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันเนาะว่าจริงๆแล้วข้างในมันมีอะไรบ้างปลั๊กพวกนี้จริงๆแล้วมันสามารถแยกออกได้ว่าชิ้นนี้คือชิ้นหน้ากากกับชิ้นนี้คือชิ้นตัวปลั๊กฝั่งด้านนี้มันเป็นเหมือนสปริงที่เอาไว้ยืดถอดได้ยึดปลั๊กอันนี้ให้อยู่แน่นส่วนเจ้าตัวปลั๊กเนี่ยนะครับตัวยึดของมันก็คือเหล็กคู่นี้มันจะเข้าไปเกี่ยวกับตัวจุดนี่4 อันทีนี้เวลาที่ปลั๊กมันหลุดรวมนั้นมักจะเกิดจากตัวสปริงที่ยึดเนี่ยมันหมดสภาพตัวนี้เห็นรอยหักไหมฮะมันจะหลุดได้มันก็เลยหุบเข้าไปข้างในแต่ถ้าเกิดมันแข็งแรงดีมันไม่หล่นหรอกทางแก้ของเรานะครับขั้นแรกเลยคือเราต้องใส่ให้มันเข้าให้ได้ตรงตามตำแหน่งมันซะก่อนวิธีที่มันจะหลุดออกมาได้อีกก็คือสปริงนี้มันจะถูกง้างมาข้างนี้เพราะมันหักเราจะต้องทำให้สปริงมันไม่ถูกง้างนี้ปิดตายมันเลยด้วยการอุดตรงนี้ไว้เพื่อความปลอดภัยนะผมแนะนำว่าควรจะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นฉนวนไฟฟ้าอย่างเช่นไม้เสียบลูกชิ้นไม้เสียบหมูปิ้งนั่นเองเราเสียบเข้าไปเลยตรงนี้แล้วก็ตัดมันออกตรงนี้มันจะไม่มีความเป็นสปริงแล้วมันติดแน่นใครที่อยากให้มันอยู่แน่นๆกว่านี้ว่าไม่หลุดไปทางอื่นเนี่ยจะหยอดกาวตาช้างลงไปก็ได้ตรงนี้แต่ธรรมดาผมอยู่แค่นี้ก็อยู่แล้วหรือใครมีเวลามากหน่อยจะจับเนียนๆอย่างนี้ไปเลยก็ได้ให้มันขยับไม่ได้แล้วกันเวลาเสียบปลั๊กปั๊บก็ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดอีกต่อไปแล้วค่อยเอานี้มาปิดเมื่อมันมีปัญหาอย่างนี้ทำไมบริษัทที่เขาผลิตตัวปลั๊กนี้เขาไม่แก้ไขเขาน่าจะรู้ใช่ไหมคำตอบคือเขารู้ครับเพราะว่าในปลั๊กไฟรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีตัวพลาสติกยื่นมาอีกหน่อยนึงเวลาใส่เข้าไปวับตัวพลาสติกเนี่ยเขาจะเข้าไปอยู่ในนี้มาดูกันมองเห็นไหมตัวพลาสติก3 อันจากฝาครับจะเข้ามายันตรงนี้ไว้เหมือนกับที่ผมใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยแหละยันไว้เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นรุ่นใหม่ๆก็จะหลุดออกยากสำหรับรุ่นที่เป็นปลั๊กชุดอย่างนี้ก็ลักษณะเดียวกันครับปลั๊กชุดอย่างเงี้ยจุดอ่อนมันคือตัวล็อกเนี่ยมันมีแค่4 ตัวนี้เองแล้วก็ใช้เข้ารูพวกนี้เหมือนกันกับปลั๊กเดี่ยวเหมือนกันถ้าเกิดเราอยากจะยึดมันให้แน่นนะครับแล้วก็ทำแบบเดียวกันใส่มันให้ตรงล็อกซะก่อนเสร็จแล้วก็มายึดตรงสปริงตัวนี้เอาไม้เสียบลูกชิ้นแทงยึดตรงนี้ตรงตำแหน่งสปริงทั้งหลายเรามาลองดูเวลาที่ไปทำที่หน้างงานจริงบ้างที่การแกะปลั๊กออกจากผนังนะครับเริ่มต้นจากงัดข้างๆนี้ก่อนอย่าลืมตัดเบรกเกอร์ก่อนนะครับแล้วก็ไขน็อตนี้ออกเราก็จะแกะอันนี้ออกมาแล้วก็จับตัวนี่ให้เข้าที่ได้ไม่ต้องไปยุ่งกับสายไฟข้างหลังจัดให้มันอยู่ลงล็อกได้ล็อกน็อตกลับเข้าไปแต่ว่าก็ให้ระวังนะครับดูให้ดีอย่าให้มีสายไฟอยู่ข้างใต้น็อตเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปกัดสายไฟเข้าเดี๋ยวสายไฟขาดแต่ก่อนจะอัดอะไรลงไปนะครับดูที่ฝาของมันซะก่อนเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นฝาแบบใหม่มันจะมีตัวนี้ดันใช่ไหมฮะเราจะต้องอัดในจุดที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวที่ดันนี้พอดีตัวนี้เป็นฝาแบบเก่าเพราะงั้นเราไม่ต้องกลัวว่าจะไปขวางซ่อมแล้วก็ปิดฝาได้เลยแล้วก็ไปเอาเบรกเกอร์ขึ้น
เพียงเท่านี้นะครับปลั๊กที่ยุบลงไปสวิตช์ที่ยุบลงไปแล้วก็จะสามารถแก้ไขให้กลับมาในสภาพที่ดีแล้วก็มั่นคงแข็งแรงไม่น่ากลัวง่ายๆสไตล์พ่อบ้านช่างคุยครับคนทั่วไปเขาทำยังไงก็เอาเทปดำแปะ อืม นั่นแหละ